สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้นะคะเราจะพาไปรีวิวที่ดินริมทะเลอ่าวไทยสวยๆหาดทรายขาวนะคะหาดสนงามอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดค่ะจากถนนสุขุมวิทนะคะเลี้ยวเข้าซอยวัดห้วงโสมนะคะเลี้ยวเข้าซอยมาประมาณ500 เมตรค่ะก็จะพบแปลงที่ดินที่รอประกาศขายนะคะที่ดินค่ะมีด้านที่ติดถนนทางสาธารณะนี้นะคะกว้าง230 เมตรค่ะส่วนด้านที่ติดทะเลนะคะกว้าง300 เมตรค่ะที่ดินที่รอประกาศขายนี้นะคะเนื้อที่56 ไร่2 งาน41 ตารางวาค่ะขายไร่ละ 3.6 ล้านบาทค่ะขายรวมทั้งสิ้น203,769,000 บาทค่ะพื้นที่สีเขียวนะคะที่ดินประเภทชนบทและเกษตรกรรมค่ะที่ดินค่ะมีหาดทรายที่สวยงามค่ะสามารถที่จะลงเล่นน้ำได้ค่ะที่ดินนะคะอยู่ห่างจากตัวเมืองจังหวัดตราดไม่ถึง1 ชั่วโมงค่ะเหมาะสำหรับทำเป็นโรงแรมรีสอร์ทนะคะอยู่ห่างจากท่าเรือไปเกาะช้างเพียง1 ชั่วโมงค่ะห่างจากคาสิโนเกาะกงเพียง30 นาทีนะคะใกล้หาดบานชื่นค่ะใกล้ชุมชนไม้รูดค่ะสามารถที่จะเดินทางไปเที่ยวเกาะกูดเกาะหมากเกาะช้างนะคะหรือจะเที่ยวเกาะกงกัมพูชาก็ได้ค่ะนี่นะคะคือรูปแปลงที่ดินนะคะที่ดินค่ะตั้งอยู่ตำบลไม้รูดอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดค่ะ